ลังจากที่แผนกแพ็กได้ทำการบรรจุถุงแล้วก็บรรจุกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับคือเตรียมงานมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของ Marketing ที่จะเปิด Invoice ขายนะฮะวิธีการดูว่าแผนก Packing หรือการที่เขาทำการบรรจุกล่องมาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับไปที่ Report แล้วก็ Delivery Schedule เลือกช่วงวันที่ที่ต้องการส่งนะครับเราจะเห็นว่างานตัวนี้ฮะก็คือเขาได้ทำการแพ็กกิ้งมาเรียบร้อยแล้วครับจากโจทย์ที่เราป้อนเข้าไปจะมี4งานนะฮะตัวนี้มันย้ายมาสู่ในส่วนของกระบวนการแพ็กเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอางานพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยไปเปิด Invoice ได้แล้วเข้ามาในส่วนของ Sales Order System นะครับแล้วก็ไปที่ Sales Invoice by POID การกด Add ฮะเลือกลูกค้าในที่นี้เราเลือก Able เสร็จแล้วเพียงแค่กด F8 ตรง POID ตัวนี้ครับระบบมันจะดึง POID ที่เขาทำการแพ็คกล่องมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลือกงานตัวนี้ได้เลยเราทำการเปิดทั้งหมดเลยนะฮะ500งาน F ด้วยก็คือ300นะตัวนี้550ครับเรียบร้อยแล้วครับนั่นคือเราก็ทำการเซฟ Invoice ได้ระบบก็จะทำการตัดสต็อกของ Finish ไปเลยเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ Invoice ตามฟอร์มที่เรากำหนดได้นี่คือเราเอางานขายนะครับไป4งานอีกอันหนึ่งนะครับก็คือของลูกค้า BTA ให้กดตรงนี้ครับฝ่ายแพ็คกิ้งที่เขาแพ็คมาเราจะเห็น Invoice ที่สามารถเปิดขายได้เลยเป็นอัตโนมัติจะทำการ Invoice เรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าที่เราทำมาทั้งหมดต้นนะครับก็คือสินค้าก็คือถูกอัดขายไปจนเกลี้ยงแล้วนะครับถ้าเราทวนอีกครั้งหนึ่งเราคำนวณ MRP ดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จะไม่มีข้อมูลอะไรแล้วนะครับเพราะว่าเราทำงานตั้งแต่ต้นจนเสร็จสิ้นแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วครับดังนั้นขอทวนอีกครั้งนะฮะสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนี้ก็คือเราเริ่มตั้งแต่การเปิดออเดอร์ตามโจทย์การทำงานตั้งแต่ต้นนะครับเราเลือกที่จะใช้บอมที่เป็นงานประกอบนะฮะหรือว่า Assembly Part เพราะว่าจะมีความยุ่งยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกค้าที่เป็นงาน Single Part ก็จะยิ่งง่ายกว่านี้นะฮะเรามีโจทย์การทำงานตั้งแต่ว่ามีวัตถุดิบคงค้างเท่าไหร่นะครับมีงานประกอบคงค้างเท่าไหร่มีคำสั่งซื้อคงค้างเท่าไหร่แล้วก็มีออเดอร์ที่เราจะต้องป้อนรับเข้ามาอยู่2ช่วงนะครับแล้วก็2เจ้านะครับแล้วเราก็ได้ทำการใช้โปรแกรม Synergy มาตั้งแต่ต้นนะฮะการรวมการผลิตการเปิดคำสั่งผลิตนะครับทำการคำนวณหา MRP เพื่อที่จะจัดซื้อวัตถุดิบเข้ามาแล้วก็เดินรายการผลิตไปจนจบครับนี่คืออุตสาหกรรมที่เหมาะกับระบบ Strategy ERP MRP นะครับโอเคขอจบการ Present Training แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ